เราได้ที่อยู่แล้วค่ะนี่บองเพชรข้างบนเป็นตะบองเพชรไปไหนนี่ขึ้นตรงนี้300 เมตรเหรออะไรขึ้นเขากะโหลกอะไรไม่ได้เตรียมรองเท้ามาไม่ได้เอารองเท้ามาไปเร็วลุยนี่คือเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับที่เขากะโหลกมีชุดมาเดินเทรลนะครับเนี่ยให้รองเท้าได้อยู่แต่ชุดยังไม่ได้นะครับผมชุดได้แต่รองเท้าไม่ได้รอดตรงนี้รอดนะระวังตรงนี้เย็นไหนอยู่ตรงนี้ใช่ลองหัวดื้อถึงแล้วเหรอระวังหัวนะ